สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับสัญญาหมอคอมนะครับร้านคอคอมเซ็นเตอร์ร้านซ่อมคอมแบบบ้านๆอีกเช่นเคยนะครับ EP นี้ก็จะพามาวัดสัญญาณเกตไดรฟ์นะครับหรือสัญญาณการไดรฟ์มอสเฟตนะครับไดรฟ์พลังงานแบตเตอรี่เนี่ยนะครับเข้าขดลวดทรานส์ฟอร์เมอร์นะครับเพื่อไปแลกเปลี่ยนนะครับแลกเปลี่ยนกระแสนะครับกลายเป็นอัพเป็นแรงดันขึ้นนะครับที่ปลายทาง 220 โวลต์ AC นะครับเวลาที่เขาทำเขาจะทำที่ 50 ครั้งต่อวินาทีนะครับมันจะมีหลายอาการเสียนะ UPS มันจะแปรผันมากนะครับบางอย่างก็ง่ายนะครับบางอย่างถ้าเวลาเรากดเปิดไม่ได้นะครับไม่มีไฟมาเลี้ยง MCU เนี่ยเราก็อาจจะตรวจสอบชุดไดรฟ์ไฟให้ regulate นะครับหรือตรวจสอบ regulate นะครับว่าเขาดรอปไฟ 24 โวลต์นะครับเป็น 12 โวลต์ไหมนะครับหรือ 13 โวลต์ไหมเช็ค IC regulate นะครับก็ทำไว้ให้หลายคลิปรีเลย์ไม่ตัดต่อนะครับเช็คภาคไดรฟ์นะครับภาค MCU เนี่ยนะครับส่งสัญญาณมาไดรฟ์รีเลย์เรียบร้อยไหมนะครับถ้าไม่ได้ก็จัดการนะครับมีตัวต้านทานตัวไหนขาดบ้างตัวไหนยืดบ้างนะครับก็เช็คไปในส่วนของพวก IC ต่างๆนะครับก็วัดทุกขาเทียบกราวถ้าเขาช็อตเนี่ยนะครับมันก็จะดังปี๊บลงกราวไปมอสเฟตก็เช็คนะครับวัดเย็นก่อนพอวัดเย็นให้ทั่วแล้วเนี่ยนะครับเราก็มาทดสอบการไดรฟ์ดูนะครับตัวนี้ผมทดสอบการไดรฟ์นะครับ3 2 1นะครับไดรฟ์ไม่ได้นะครับไดรฟ์ไม่ได้ติดเออร์เลอร์นะครับมันเกิดอะไรขึ้นอันนี้สมมุติว่าเรายังไม่รู้อาการเสียนะครับไม่ใช่ว่าเรารู้ว่าหม้อแปลงเสียแล้วทุกท่านก็คิดว่าเปลี่ยนหม้อแปลงไปก็จบอะไรแบบนี้นะครับถ้าเราทำแบบนั้นมันก็จะเป็นปลายน้ำอีกเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าผมทำมาให้แล้วไงว่าหม้อแปลงเสียมันเป็นแบบนี้นึกออกไหมแต่ถ้าอาการเสียมันเป็นอย่างอื่นเนี่ยเราก็จะตรวจไม่ได้เลยคราวนี้เราจะเช็คภาคไดรฟ์ MCU ก่อนนะครับว่า MCU เนี่ยเขาส่งสัญญาณไดรฟ์มาไหมบางทีการเขียนโปรแกรม MCU เนี่ยเขาจะส่งมาแค่1บิต2บิตเท่านั้นเอง1บิต2บิตเนี่ยเขาจะส่งมาเป็นแค่ on off on แค่นั้นเองนะครับส่งมาแค่3สเต็ป on off on แล้วก็หยุดการทำงานเลยนะครับเขารู้ได้ยังไงเขาส่งมาแค่3สเต็ปเขารู้เลยเหรอว่าเครื่องทำงานไม่ได้เขารู้ได้ยังไงนะครับแสดงว่าคนเขียน MCU ก็ฉลาดมากนะครับส่งมาแค่ on off on นะครับแค่3บิตเองรู้เลยเหรอโอเคเดี๋ยวเราไปเช็คสัญญาณการไดรฟ์กันนะครับก็วัดที่ขาเกจเลยจากนั้นให้เพื่อนๆดูสโคปตามนะ3 2 1เปิดครับจะสังเกตว่าไม่เห็นอะไรเลยบนสโคปใช่ไหมครับเราลองหดสโคปดูนะครับหดสโคปดูให้เขาทำงานช้าลงนะครับเนื่องจากว่าถ้าเราขยายสโคปนะครับถ้าเราขยายเวลาออกเนี่ยนะครับเขาจะทำงานเร็วเราลองหดเวลาลงนะครับเขาจะทำงานช้าลงแต่จริงๆเขาก็ทำงานเร็วนั่นแหละแต่ว่าเขาแสดงผลให้เราช้าลงนะครับกดใหม่อีกทีนะ3 2 1เพื่อนๆเห็นอะไรไหมเมื่อตะกี้นะครับเพื่อนๆเห็นคลื่นตรงนี้ไหมนะครับแล้วก็หายไปนะคลื่นตรงนั้นเราเรียกว่าสัญญาณไดรฟ์นะครับใหม่อีกทีนะ3 2 1มีนะเดี๋ยวผมจะหดเวลาลงอีกนะผมหดเวลาลงอีกให้เขาทำงานช้าลงนะครับจากนั้นผมจะแคปเจอร์ด้วยนะครับผมจะทำการสต็อปนะครับสต็อปแล้วผมก็จะเซฟไฟล์นะครับออกทาง USB นะครับอาจจะเอาไปเขียนบทความไว้ในโพสต์นะครับก็เดี๋ยวเพื่อนๆก็รออ่านได้นะครับแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูตอนนี้ผมหดเวลาแล้วเดี๋ยวครั้นี้ถ้ามันขึ้นมาเนี่ยผมจะกดสต็อปนะครับกดสต็อปเพื่อจะแคปเจอร์ไว้แคปเจอร์แล้วก็เราก็จะมาขยายกันดูนะครับกดอีกทีนะ3 2 1นะครับได้แล้วนะครับได้แล้วนะครับผมกดสต็อปแล้วนะเนี่ยผมกดสต็อปนะครับเราก็กะเวลาสต็อปได้เห็นไหมเพื่อนๆเห็นอะไรไหมนี่คือสัญญาณไดรฟ์นะครับแค่
ค่3บิตเองนะครับเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวขยายออกนะลูกพันเนี่ยเท่ากันเลยนะครับเพื่อนๆดูนะครับเดี๋ยวนี่คือขยายออกนะครับคลื่นเนี่ยมาแล้วนะครับเห็นไหมเขาวัดได้42เฮิร์ตซ์เลยนะครับหมายความว่าต่อให้มันมาแค่2ลูกนะครับถ้าเขาเปรียบเทียบกันที่1วินาทีนะครับ1วินาทีเนี่ยมันโผล่มา2ลูกนะครับแต่ว่าเวลามันห่างกันนะครับมันก็สามารถตีความออกมาได้เลยว่าเป็น42เฮิร์ตซ์เห็นไหมอันนี้คือคลื่น50เฮิร์ตซ์นะครับเดี๋ยวเราลองเห็นไหมจะสังเกตว่าระหว่างนี้จะไม่มีอะไรขึ้นมาเลยโผล่มาแค่2บิตเอง1ลูกนะครับ1ลูกออฟแล้วก็อีก1ลูกออนออฟออนเห็นไหมครับduty cycle ก็ถ้าเฉลี่ยอันนี้เป็น 100% ใช่ไหมครับ duty cycle ก็เปิดมาแล้วประมาณ 70% นะครับลูกต่อไปนะครับกำลังจะเปิดเลยแต่ว่าไม่ไหวแล้วนะชั้นไดไปแล้วนี่ชั้นไดไปแล้วแต่เธอไม่ทำงานออกไปที่ปลายทางมันรู้ทันที MCU รู้ส่งสัญญาณการไดกระแสวิ่งเข้าหม้อแปลงเรียบร้อยส่งสัญญาณการไดกระแสวิ่งเข้าหม้อแปลงเรียบร้อยจากนั้นส่งอีกทีไฟไม่ออกรู้ทันทีเลยสั่งชัตดาวน์นะครับตัวนี้ก็คือชัตดาวน์นะครับไม่ปล่อยสัญญาณพันออกมานี่คือลักษณะสัญญาณพันที่ออกเป็นบิตนะครับบิตหรือไบนารีนะส่งออกมาเป็นบิตหรือไบนารีนะครับตัวนี้คือตัวนี้อยู่ในระดับบิตหรือไบนารีนะครับบิตก็คือ on off นะครับเป็นสัญญาณ on off ตัวนี้ก็คือส่งมานะครับถ้าเพื่อนๆเจอแบบนี้นะครับแบบนี้คือเขาเรียกว่ามีสัญญาณพันแล้วครับนะครับ MCU สั่งผลิตงานออกมาแล้วคราวนี้มันก็จะไปเกี่ยวโยงกับการซ่อมจอภาพไฟ VGS VGL อีกนะครับสัญญาณพวกนี้วัดได้ครับแต่ต้องวัดแบบ slowly มากๆนะครับต้องเป็นmulti mid ต้องเป็น oscilloscope ที่สามารถ storage สัญญาณได้นะครับตัวนี้นะเป็น storage oscilloscope storage คือมันจะมี buffer นะครับในการอ่านมาเยอะมากนะครับใน1เวลามันสามารถแคปได้นะตัวนี้ผมแคปแล้วนะครับเดี๋ยวผมเซฟวิธีการเซฟนะครับเราจะเซฟสโคปตัวนี้นะเราจะเซฟรูปนี้นะครับมันจะใช้การเซฟเป็นรูปนะครับเซฟเป็นรูปวิธีการเซฟนะครับเราก็เสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไปแฟลชไดรฟ์ต้องเป็น USB 2 นะครับแล้วมันก็จะตรวจเจอว่ามีการเสียบนะครับจากนั้นเราก็กดที่เมนูนะครับเมนูแล้วก็กดเซฟนะครับตรงนี้นะเซฟนะครับเซฟแล้วก็ตรงนี้เซฟนะครับจะเซฟเป็นอะไรนะครับจะเซฟเป็นเว็บนะครับเป็นเว็บคือจะเซฟเป็นคลื่นนะครับพวกนี้ผมก็ยังไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่นะเป็นเลฟอะไรอย่างเงี้ยต่างๆเป็น CSV เป็น Excel ในที่นี้ผมเซฟเป็น Picture ก็แล้วกันนะครับผมเซฟ Picture แล้วก็ผมกดเซฟเลยครับกดเซฟปั๊บนะครับเซฟได้ไหมเซฟแล้วครับตัวนี้นะเขากดเซฟแล้วนะครับเซฟเป็นไฟล์ชื่อนั้นนะครับเป็น .bmp เซฟแล้วนะครับจากนั้นผมเซฟหลายๆแบบนะครับเซฟลุกขึ้นแบบเข็มๆบ้างนะครับแบบนี้นะผมกดเซฟอีกครั้งนะครับเซฟแล้วนะครับมันก็จะเซฟเป็นต่างชื่อนะครับเซฟหลายๆแบบนะครับเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมก็จะไปเขียนบทความนะครับเขียนบทความไว้ในโพสต์นะครับไว้ในโพสต์ชุมชนนะเพื่อนๆก็ลองอ่านดูนะครับเนี่ยการเช็คสัญญาณพันนะครับแบบนี้ถือว่ามีสัญญาณพันแล้วนะครับจะลูกเล็กลูกใหญ่ไม่สำคัญนะครับจะลูกเล็กลูกใหญ่ไม่สำคัญเลยนะครับถ้าเห็นขึ้นออกมาเป็นต่อแบบนี้นะครับต่อให้มันมาแค่2ลูกนะครับแล้วก็หายไประหว่างนั้นแบบนี้เราเรียกว่ามีสัญญาณไดรฟ์มาแล้วเราก็ต้องไปหาอีกว่าเหตุผลที่เขาไม่ทำงานต่อเนี่ยเราต้องไปหานะครับในที่นี้ผมก็หานะครับหาไปเรื่อยๆของผมนะครับหาไปว่า IC ไดรฟ์เสียไหมนะครับมอสเฟสเสียไหมก็ไปเช็คไปอะไรในเรื่องของคาปาซิเตอร์เสื่อมไหมผมก็ไปเช็คหมดเลยนะครับจนได้คำตอบว่าที่มันได้ไม่ได้เป็นเพราะแบบนี้นี่เองนะครับผมก็เลยมีข้อมูลนะครับมีข้อมูลนะฮะ
แบบนี้เราเรียกว่ามีสัญญาณพันแล้วต่อให้มาแค่2ลูกก็ช่างนะครับ2ลูกเนี่ยก็ถือว่ามีแล้วนะครับ2ลูกเนี่ยก็เพียงพอกับการสร้างพลังงานแล้วนะครับ2ลูกเนี่ยนะครับแค่เปิดนิดเดียวเนี่ยกระแสวิ่งเข้าไปแล้วนะหลายแอมป์แล้วนะ10แอมป์เนี่ยมันก็สามารถชาร์จเข้าไปได้แล้วนะขนาดนี้10แอมป์เนี่ยใน1เสี้ยวเวลาเนี่ยชาร์จไปได้10แอมป์เข้าขนลวดแล้วพอเข้าขนลวดเนี่ยมันก็พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงพลังงานเป็น AC แล้วนะครับแต่ถ้าปลายทางมันไม่สามารถตรวจเจอว่าไม่เจอ AC ไม่เจอกระแสไฟฟ้าเลยมันก็ดรอปสัญญาณลงได้นะครับในลักษณะที่การทำงานที่รวดเร็วมากนะครับพวกนี้จะเกิดขึ้นภายในเสี้ยววินาทีเท่านั้นเองนะครับผมประมาณนั้นนะครับถ้าเห็นเป็นตอแบบเนี้ยนะครับไม่ว่าจะกี่ตอก็ช่างนะครับหรือกี่ลูกนะครับถ้าเรียกว่าเป็นลูกก็คือ1ลูก1 PWM 1ก้อนนะครับ1ก้อนเนี่ยเราจะเห็นเป็นกี่ลูกก็ช่างนะครับแบบนี้คือ MCU สั่ง PWM ออกมาแล้วนะครับอันนี้แค่3บิตเองนะครับ1บิต on อาจจะ8บิตก็ได้ครับนะอาจจะ8บิตก็ได้เพราะบางทีมัน1111ไง11มันเรียงกันตามเวลาเนาะมันอาจจะเป็น8บิตก็ได้นะตัวนี้ถ้าเราตีไปตัวนี้ถ้าเราตีไปเป็น3ใช่ไหมลง2ตีไปนะตัวนี้3ลงอีก2ก็เป็น5แล้วนะครับอันนี้ก็อยู่ประมาณ5นะครับตัวนี้ก็อยู่ประมาณอีก3ตีไปนะ3นะครับแล้วก็ลงอีกนะครับเนี่ยเราตีไปว่าเป็น8บิตแล้วกันนะ8บิตหรือ binary ตัวนี้ก็คือ1ข้อมูลแล้วนะครับ MCU สั่งออนแล้วปิ๊บเนี่ยนะครับเราเห็นเป็นคาบเวลาแค่นี้นะเราเห็นเป็นคาบเวลาแค่นี้แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันได้มอสเฟตเนี่ยนะครับกระแสจะวิ่งลงได้หลายแอมป์เลยนะครับเป็น100แอมป์ได้ไหมเป็น100แอมป์ก็ได้นะครับใน1คาบเวลาเนี่ยเป็น100แอมป์ก็ได้100แอมป์วิ่งข้ามไปแต่เวลาถ้าเราวัดเป็นกระแสไฟฟ้านะครับถ้า100แอมป์มันก็ต้อง100แอมป์1ชั่วโมง100แอมป์นะครับเสี้ยววินาที100แอมป์1ชั่วโมง100แอมป์ก็คือเท่ากันนะแต่ว่าเวลาที่เขาคิดค่าไฟฟ้านะครับเขาจะคิดเป็น100แอมป์ชั่วโมงนะครับ100แอมป์ชั่วโมงก็คือเปิดกระแสไฟฟ้าได้100แอมป์1ชั่วโมงนะครับมันก็จะค่อยๆหมดไปแต่เนี่ยใน1ค่าเวลาเนี่ยสามารถผลักกระแสได้หลายแอมป์นะลงไปที่หม้อแปลงตัวนี้คือมีการสร้างพลังงานเรียบร้อยแล้วดูลูกพันสิลูกพันก็ปกติลูกพันสูง 11.8 โวลต์นะครับหรือ11.8 โวลต์หรือ12โวลต์ตีไปลูกพัน12โวลต์นะครับduty cycle duty cycle 71% duty cycle 71% ถูก duty cycle ลบ 28% นะครับก็ตอนแรกที่เขาพันไปเนี่ยเขาจะพันไปที่ 70% เลยนะครับส่งมาที่42เฮิร์ตซ์ก่อนนะครับตอนแรกวัดดูว่าได้ไฟไหมทำไม่ได้ตั้งแต่บิตแรกเลยตั้งแต่ binary 8 binary แรกเนี่ยมันรู้ทันทีฉันหยุดการทำงานแล้วเพราะว่าปลายทางไม่ออกอันนี้ก็คือการวิเคราะห์วงจรการทำงานนะว่า MCU ทำงานปกติทำงานได้ไหมเพราะบางทีถ้าเรากด on เนี่ยนะครับ MCU ส่งข้อมูลมาแต่บางทีไฟไม่ออกเนี่ยเราก็ต้องมาดูว่า CPU เขาทำงานได้ไหม MCU ทำงานได้ไหมถ้า MCU ทำงานได้แบบนี้ถือว่าทำงานได้เราก็ไปหาตัวเสียตัวอื่นนะครับประมาณนั้นนะครับโอเคนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับหวังว่าคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์นะครับกับทุกท่านนะครับก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามนะคะขอบคุณค่ะ